จะมาดูรถไฟที่สถานีเพชรบุรีนะคะรถเร็วที่171กรุงเทพอภิวัตรสุไหงโกลกเข้านะครับพอดีเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะครับแต่ผมกดหยุดวิดีโอนะครับเทนนัมเบอร์171 กรุงเทพอภิวัตรสุไหงโกลกเป็น QS1 5250ครับผมถ่ายบนสะพานลอยนะครับเนี่ยนะครับวิวสวยมากเลยนะครับตอนนี้ผมก็เหยียบอยู่บนหัวรถจักรนะครับมันหัวรถจักรจอดลงใต้สะพานทันทีนะครับตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและกดซับสไครบ์ให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่สบายครับไอ้ผู้ขายไม่ไหวนะครับ เนี่ยไอโชว์เลยเนี่ยออกแล้วนะครับเครื่องกั้นก็ลงแล้วนะครับไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ